สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 338 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ กระดานนี้เปิดม้าเทียมกระบองคู่สู้กับม้ายงขวาโคนผูกเม็ด โคนต้องเดินหน้าไม่มีที่ให้ถอย ขาวพลาดโคนดำหลุดไปไล่มาได้ ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า ม้าบังเม็ดไว้ก่อนนะจ๊ะ ต่อแลกเม็ดละลายตัวหมาก ทิ่มแลกทำลายโครงสร้างเบี้ยจ้า ต่อแลกเอาม้าครึ่งนะจ๊ะ ตานี้ใช้เบี้ยกินเป็นตาที่ดีที่สุดจ้า
เรือเล็งม้าไปในตัวครับโคนจะเข้ามารุกกินเรือหนีก่อนจ้าจะใช้เรือรุกคาดกันเลยนะโหดร้ายจริงๆหม่ำเบี้ยฟรีก่อนจ้าเอาโคนมาให้เฉยมีเม็ดอยู่นะจ๊ะมารับชมเกมกระดานที่ 2 กันต่อครับ
กระดานนี้เปิดหมากม้ายงซ้ายโคนเทียมโคนสู้กับม้าเทียมครับทิ่มเอาแท่นโคนจ้าโคนยืนแท่นสวยงามเรียบร้อยเสร็จโจรครับผมกินแลกเปิดหน้าขุนจ้าขอบคุณที่รับชมถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ